เดี๋ยวพ่อมานะไปไม่ได้ลูกคราวนี้มันเป็นแมวแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะจับมือกันจับมือกันเร็วจับมือค่ะอันแน่อีกข้างหนึ่งไม่ได้ไปลูกหนูไม่ได้ไปเดี๋ยวพ่อมาด้ามเดี๋ยวพ่อซื้อของขนมมาฝากเอาอะไรดีด้ามเอาอะไรดีคะทำไมหน้าตอบจังอะหอมลงมาเนี่ยโอ้โอ้ไปไม่ได้โถสวัสดีครับผมยอดกูต้าสตอรี่ครับตอนนี้เราอยู่กับรายการมะหึเหมียวนะครับจริงๆรายการมะหึหมาเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจจะทำรายการที่เกี่ยวกับหมาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราต้องการจะทำรายการที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงทุกๆสายพันธุ์เลยนะครับเราจะพาทุกคนมาดูแมวครับผมสมกับชื่อตอนนะครับชื่อตอนมะหึเหมียววันนี้ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ากูต้ากอลัมเนี่ยมาด้วยไม่ได้เดี๋ยวกอลัมเนี่ยจะวิ่งไล่งับแมวเอานะครับหลังจากหมาที่บ้านยอมเซ็นเวลาให้วันนี้เรามุ่งหน้าไปที่ลาดกระบังที่ชุมชนตลาดหัวตะเข้ครับเพราะได้ยินมาว่าที่นี่มีซิกเนเจอร์อย่างหนึ่งก็คือแมวที่นั่งเรือกับเจ้าของทุกเย็นครับเราจึงไม่ลังเลที่จะมาเพราะส่วนตัวก็เป็นทั้งสายหมาและทาสแมวอยู่แล้วพอมาถึงที่หัวตะเข้เราก็ไม่คาดคิดเลยครับว่าที่ชุมชนแห่งนี้จะน่ารักมากเพราะเป็นชุมชนเก่าแก่โบราณที่อยู่ริมคลองมีวิถีชีวิตผูกพันกับลำคลองแห่งนี้มานานในสมัยก่อนที่นี่จะสัญจรทางน้ำเป็นหลักครับทำให้ในอดีตเนี่ยเป็นตลาดที่คึกคักมากแต่พอถนนตัดผ่านก็ทำให้ชีวิตริมน้ำเริ่มเงียบสงบลงแต่ชาวบ้านในปัจจุบันก็ช่วยกันอนุรักษ์และฟื้นฟูไว้ทำให้ชุมชนนี้มีชีวิตอีกครั้งเขาว่ากันว่าที่ชื่อหัวตะเข้ก็เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมีจระเข้เยอะเลยครับแต่ตอนนี้ทำไมมันกลายมาเป็นแมวที่นี่มีร้านค้าริมคลองคลาสสิกเก๋ๆมากมายที่เราสามารถกินดื่มช็อปที่สำคัญมุมถ่ายรูปเยอะมากถ้านึกไม่ออกลองนึกถึงอัมพวาบวกเกาะเกร็ดผมชอบที่นี่นะครับเพราะเป็นความสงบความชิลบรรยากาศสงบแบบที่หายากในเมืองกรุงผมแอบเห็นพนักงานออฟฟิศและนักศึกษามานั่งคุยงานกันริมคลองก็ชิลไปอีกแบบนะครับแต่อย่าลืมไปว่าเราไม่ใช่รายการท่องเที่ยววันนี้ผมเลยจะพาทุกคนมาดูแมวครับแมวที่นั่งเรือได้แต่ก่อนจะไปดูแมวกันนะครับผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนั่นก็คือ5ข้อของความต่างระหว่างแมวกับหมาข้อแรกเรื่องกินหมากับแมวเนี่ยเขาจะต่างกันที่หมาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะกินเนื้อแต่ว่าในอดีตเขาก็กินผักด้วยแต่ว่าแมวเนี่ยครับเขาเป็นสัตว์ที่กินเนื้อแทบ 100% นะครับข้อที่2เรื่องการล่าครับหมาเนี่ยเวลาวิ่งล่าสัตว์เขาจะวิ่งควบให้ศัตรูเนี่ยหมดแรงไปเองนะครับแต่ว่าเวลาแมวจะล่าสัตว์เขาก็ใช้วิธีการดักซุ่มเงียบๆแล้วก็ขย่ำศัตรูยังไม่ทันได้ตั้งตัวข้อที่3เรื่องพื้นที่นะครับหมาเนี่ยมีกิจวัตรประจำวันเยอะมากนะครับเขาจะต้องใช้พื้นที่มากมายแต่แมวเวลาส่วนใหญ่เขาจะใช้ไปกับการพักผ่อนนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่แคบๆเล็กๆกับทำให้แมวเนี่ยรู้สึกปลอดภัยซะอีก4เรื่องการต่อสู้ครับหมาเนี่ยเมื่อเจอศัตรูนี่ใช่ไหมจะวิ่งบู๊ไปอย่างเดียวเลยแมวมาถึงเจอศัตรูปุ๊บเขาจะหนีกันเลยครับเขาจะประเมินว่าแบบเราควรสู้ไหมหลังจากนั้นก็ค่อยตัดสินใจอีกรอบนึงที่5ความจำระยะสั้นครับคือหมาเนี่ยสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยเขาจะจำได้แค่15นาทีแต่ว่าแมวเนี่ยเขาจำได้ถึง16ชั่วโมงด้วยกันนะครับและนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างหมากับแมวที่นี่ชื่อว่าสี่แยกหัวตะเข้คาเฟ่แอนด์เกสต์เฮาส์ครับท่านผู้ชมเป็นร้านอาหารและที่พักในตัวห่างจากสุวรรณภูมิประมาณ10นาทีตัวร้านตั้งอยู่ตรงสายน้ำที่ตัดผ่านกันเป็น4แยกในสมัยก่อนที่นี่เคยเป็นร้านขายของส่งทางเรือครับแต่พี่เปาเจ้าของร้านคนปัจจุบันได้มาเซ้งกิจการและเปลี่ยนมาทำร้านอาหารและที่พักแทนครับตอนเริ่มแรกเนี่ยเนื่องจากที่นี่เป็นบ้านไม้ทำให้หนูเนี่ยอยู่เยอะมากพี่แกเลยไปหาแมวมาเลี้ยงและสุดท้ายแมวก็กลายมาเป็นมัสคอตประจำร้านเป็นที่เรียบร้อยครับความพิเศษก็คือแมวที่นี่นอนหงายท้องได้ครับทำให้ผมเนี่ยเห็นแมวนอนหงายท้องเกลื่อนกลาดอยู่เต็มไปหมดเลยไอ้บ้ามันเคี้ยวมากอะไรจะดีไปกว่าการกินก๋วยเตี๋ยวกับน้ำปั่นพร้อมกับจกพุงแมวมองไข่แมวแถวริมคลองแต่ต้องดูลมนางด้วยนะหลายคนคงไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วผมเลี้ยงแมวมาก่อนหมานะครับฉะนั้น
เรื่องการอุ้มนี่จิ๊บจิ๊บเอาเลยเวลาเราสั่งก๋วยเตี๋ยวกินอะไรอย่างนี้เราก็นั่งมองตูดทองแดงไปด้วยนะครับมันก็จะอร่อยเดี๋ยวผมจะลองดูว่านางจะเล่นหรือเปล่าเล่นกับพี่หน่อยนะมาแล้วเริ่มมาแล้วเบื่อที่จะรักเบื่อที่จะทักใครแมวเมิน ถ้านางอารมณ์ไม่ดีพี่เปาบอกว่าต้องใช้กุ้งในการเจรจาแล้วก็ช่วยจริงๆด้วยครับกลายมาเป็นแมวอารมณ์ดีในทันใดเลยนี่นะครับไมโครโฟนอันละ15,000นะครับ เป็นของเล่นของโทนนะครับปกติตอนเย็นๆพี่เปาบอกว่าเขาจะพาแมวนั่งเรือส่องนกดูปลาเป็นประจำเพราะแมวเนี่ยชอบมองนั่นมองนี่ทำให้แมวที่นี่ถูกพานั่งเรือตั้งแต่เด็กแรกๆก็มีกลัวบ้างแต่พอนั่งบ่อยๆก็กลายเป็นว่านางชอบเฉยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดโกโปรด้วยนะครับเราจะได้เห็นหน้าน้องๆใกล้ๆนะครับเรียบร้อยครับกล้องโกโปรก็พร้อมแล้วมาแล้ววันนี้ผมเลยอยากจะลองพายเรือพานางไปชมวิวบ้างมาดูกันครับพอผมเริ่มพายเรือมาดูสีหน้านางแรกๆก็ดูหวั่นๆหน่อยคงจะไม่มั่นใจกับฝีพายของผมเท่าไหร่นะครับดูครับนิ่งเลยนะครับโอ้เหมือนกับตันเรือแต่พอพายมาสักระยะหนึ่งก็เห็นว่าจริงๆแล้วเขาชอบมองวิวมองการเคลื่อนไหวต่างๆดูปลาในน้ำดูนกที่บินผ่านไปมาไม่ใช่ทองแดงนะครับที่เพลิดเพลินตัวผมเองก็ดูนางจนเพลินเช่นกันและพอคนบนฝั่งเห็นว่าแมวนั่งเรือก็พากันยิ้มแล้วก็โบกมือให้ทักทายกันใหญ่เลยครับนี่ครับมีย้ายเรือกันด้วยนะครับนี่วันนี้น้องเปลี่ยนเรือแล้วนะครับแล้วก็ดูรีแอคชั่นของน้องมันช่างแตกต่างกับตอนอยู่กับผมนะครับพี่เปาบอกว่าทองแดงและเพื่อนๆเคยนั่งเรือพายเก็บขยะกันบ่อยๆครับเพราะคนยังทิ้งขยะในแม่น้ำลำคลองทำให้พี่เปารวมตัวกับชุมชนพายเรือเก็บขยะอยู่เป็นประจำทำให้เดี๋ยวนี้คนเริ่มทิ้งขยะน้อยลงแต่ขยะก็ยังมีอยู่ตลอดนะครับจริงๆแล้วขยะไม่ได้มาจากแค่คนที่ทิ้งริมหาดแต่ว่าขยะพลาสติกในทะเลส่วนหนึ่งก็มาจากขยะในแม่น้ำลำคลองที่สุดท้ายก็ไหลลงไปที่ทะเลนั่นเองครับเห็นแบบนี้แล้วก็ช่วยกันทิ้งขยะลงถังแล้วก็ช่วยกันเก็บขยะด้วยเนาะอันนี้เราก็ผ่านไปเรื่อยๆตอนนี้อีกตัวหนึ่งก็มาแล้วครับอันนี้ชื่ออะไรครับพี่อันนี้ทองหยิบและทองหยิบก็จะมีที่ประจำครับนี่ขึ้นหลังนะครับตอนนี้ทองหยิบก็กำลังจะขึ้นฝั่งแล้วนะครับไหนขึ้นโชว์พี่หน่อยเร็วขึ้นยังไงไม่ค่อยอยากขึ้นไม่ค่อยอยากขึ้นชอบนั่งเรืออ๋อขึ้นมาก็หิวน้ำเลยนะครับ
การพายเรือกับแมวในวันนี้ไม่ได้แค่ทำให้ผมใจฟูจากความน่ารักของน้องแมวเพียงอย่างเดียว แต่ก็ทำให้เราได้เห็นคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามจะรักษาชุมชนน่ารักนี้เอาไว้อย่างน่าเอ็นดู เป็นตัวอย่างที่ดีในการหารายได้ให้ท้องถิ่นด้วยคอนเซปต์น่ารักอย่างแมวริมคลองหัวตะเข้สำหรับวันนี้มาหือเหมียวขอลาไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ 1 ทุ่มตรง ทาง Facebook Watch และ YouTube Gluta Story สำหรับวันนี้ สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ หลังจากไปถ่ายมะฮือเหมียวกันมา แล้วตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้าน พบกับเซอร์ไพรส์อย่างแรงนะครับ เพราะว่าขึ้นไปทำอะไรข้างบนกันเนี่ยฮะคือเขาเปิดประตูห้องแล้วก็ออกมากันครับ นอกจากนั้นนะครับ พวกนางก็เอาหนังสือมากัดกันแล้วก็กระจายหมดเลยครับ กระจายไปหมดเลย ตอนนี้โซฟาขาด โอ้โหนี่โปรดักชั่นฮอลลีวูดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหใครทำวะเนี่ย ใครทำร่ำได้ทำปะเนี่ย ใครทำ โอ้ยหาความรักความเมตตาหิวความศรัทธาความมั่นใจ จุดจบของโซฟาวันนี้